สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับน้องแบงค์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้น้องแบงค์พามาเที่ยวชมนะครับมาเปิดบ้านสวนบอนสีมานะบอนสีนะครับบอนสีเยอะมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะครับดูครับนี่เลยนะครับเวตรงนี้เป็นพลอยเมืองเพชรครับเป็นพลอยเมืองเพชรนะท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวขอเบอร์ลุงณหน่อยนะครับเบอร์ติดต่อ0641793057นะครับเป็นโทรหรือแอดไลน์เข้ามาตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับครับผมอย่างนี้ขายต้นละเท่าไหร่ครับลุงณตรงนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับเป็นไม้กระถาง8นิ้วก็คัดหน้าได้เลยนะครับแบ่งอยู่ที่กระถางละ300 บาทนะครับไม้กระถาง8นิ้วพร้อมทำแม่พันธุ์นะครับไม้จดทะเบียนแล้วนะครับอันนี้เป็นพลอยเมืองเพชรนะครับไม้หน้าชมพูอ๋อลุงณครับค่าส่งลุงณคิดยังไงครับผมที่ผมส่งอยู่เป็นค่าส่งเหมา50 บาทนะครับสะดวกโอนหรือปลายทางก็50 บาทเท่ากันนะครับถ้าสนใจก็มีแบ่งนะครับไม้อย่างต้นนี้นะครับต้นนี้เป็น โอ้ท่านผู้ชม เป็นถ้วยฟูนะครับถ้วยฟูผมจะแบ่งอยู่ที่150 บาทเป็นไม้กระถาง6 นิ้วนะครับ150 บาทถ้วยฟูนะครับไม้แปลกๆทั้งนั้นเลยนะแล้วตท่านผู้ชมรงนี้เป็นแก้วขนเหล็กนะครับโอ้โหลุงนะแก้วขนเหล็กนี่เป็นไม้ประเภทไม้กระดูกนะครับถ้าสนใจก็ขายอยู่นะครับอยู่ที่150 บาทนะครับมาดูตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นหลังเต่าต้นนี้เป็นหลังเต่าครับด่างสวยนะครับแบ่งอยู่ที่150 บาทเป็นไม้แยกหน่อนะครับต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อหรือถ้าชอบหนุมานนะครับตรงนี้เป็นหนุมานหักสวนหนุมานหักสวนจะเป็นไม้ด่างนะครับแบ่งอยู่ที่กระถางละ100 บาทไซส์กระถาง5 นิ้วนะครับ100 บาทเท่ากันนะครับมีอยู่2 กระถางต่อไปตรงนี้จะเป็นกอเกตหน้าม่วงนะครับเอาไป100 บาทนะครับกอเกตหน้าม่วง100 บาทใบกลมๆต้นนี้จะเป็นธาตุบางแก้วนะครับเป็นธาตุบางแก้วใบกลม100 บาทนะครับต้นนี้นะครับเป็นเวสเกตเวสเกตให้150 บาทสวยมากครับเป็นไซส์ใหญ่นะครับกระถาง6 นิ้วเวสเกตนะครับแล้วตรงนี้จะเป็นโชคล่ำซำเป็นโชคล่ำซำพัดเทลนะครับแบ่งอยู่ที่กระถางละ100 บาทมีไม้เมล็ดนะครับอย่างเช่นกระถางนี้คือไม้เมล็ดนะครับไม้เมล็ดแบ่งที่200 บาทนะครับไม้เมล็ดเปิดหน้าสวยๆนะครับขอ200 บาทนะครับสำหรับไม้เมล็ดมีอยู่หลายกระถางนะครับอันนี้เป็นฟอร์มเตี้ยนะครับฟอร์มใหญ่เลยแล้วมีหน่อนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่200 บาทนะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับไม้เมล็ดกระถาง6 นิ้วก็ล้นเลยนะครับเอาไปลงกระถาง8 นิ้วได้เลยพร้อมหน่อนะครับ200 บาทอีก1 กระถางก็ไม้เมล็ดนะครับ200 บาทเป็นไม้ด่างป้ายเม็ดแดงๆนะครับกระถางนี้จะเป็นทรงใบกลมนะครับมีใครชอบใบกลมนะครับเป็นไม้เมล็ดออกด่างป้ายนะครับใบกลมกระถางนี้แบ่งอยู่ที่600 บาทนะครับไม้เมล็ดถ้าชอบใบกลมนะครับมีกระถางเดียวนะครับแบบนี้ไม้เมล็ดเราจะมีอยู่หลายกระถางนะครับกระถางนี้ก็ไม้เมล็ดนะครับไม้เมล็ดกระถางนี้เอาไป200 บาทกระถางนี้ก็200 บาทนะครับไม้เมล็ดหน้าไม้สวยๆนะครับสนใจติดต่อได้นะครับที่เบอร์0641793057นะครับส่วนกระถางนี้เป็นลูกไม้ด่างกระถางนี้เอาไป100 บาทพอนะครับต้นนี้น่าจะคล้ายๆกอเกตนะครับเป็นเศรษฐีเมืองเพชรนะครับเศรษฐีเมืองเพชรไซส์ใหญ่น่าจะมีหัวนะครับเอาไป100 บาทพอนะครับเจ้าขุนนะครับเจ้าขุนกระถางนี้แบ่งที่150 บาทนะครับสำหรับเจ้าขุนไซส์กระถาง6 นิ้วนะครับส่วนต้นนี้จะเป็นลูกไม้น่าจะคล้ายๆกับแตงโมกินนารีนะครับแต่ไซส์แม่พันธุ์นะครับแบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับทางด้านนี้บ้างทางด้านนี้จะเป็นลูกไม้นะครับลูกไม้แบ่งที่100 บาทเป็นไม้ใบหนาก้านแข็งนะครับ100 บาทต้นนี้เป็นสวยมากครับต้นนี้เพชรสวรรค์นะครับเพชรสวรรค์แบ่งอยู่ที่150 บาทไม้จดทะเบียนแล้วนะครับเพชรสวรรค์เป็นไม้ยังไม่มีจำนวนนะครับ
ผมมีอยู่2กระถางนะครับสนใจแบ่งนะครับกระถางละ150 บาทท่านผู้ช มีสวย มากครับ ๆ2กระถางนะครับสำหรับเพชรสวรรค์กระถางต่อไปนะครับกระถางนี้จะเป็นพิษโลกงามเลิศแผงนะครับแบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับเป็นตัวแผงนะครับพิษโลกงามเลิศแผงส่วนกระถางนี้เป็นอมยิ้มนะครับอมยิ้มไซส์นี้แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นไม้อีกตัวหน้าชมพูนะครับ สวยมากท่านผู้ชม ต้นนี้ไม้กระถาง8 นิ้วนะครับเผื่อสนใจเอาไปตั้งแม่พันธุ์นะครับแบ่งอยู่ที่กระถางละ300 บาทบัวลีลานะครับเป็นไม้หน้าชมพูแจ่มๆนะครับแบบนี้เลยนะครับบัวลีลาขอกระถางละ300 บาทนะครับยังเป็นไม้จำนวนน้อยนะครับสำหรับบัวลีลาต้นนี้เป็นไม้เมล็ดครับไม้เมล็ดต้นนี้เอาไป150 บาทมีหน่อนะครับต้นนี้มีหน่อแล้วหน่ออยู่ด้านนี้นะครับสนใจทักมาถามได้เลยนะครับมาดูต้นนี้นะครับต้นนี้เป็นลูกไม้นะครับเป็นลูกไม้ใบกลม โอ้สวยมากลูกไม้ท่าน เอา ผู้ชม ไป100 บาทพอนะครับลูกไม้ใบกลมต้น เอาไป นี้ แปลกๆดูนะนี่ ต้นนี้เป็นไม้มีชื่อนะครับเมืองนครชุมแผงนะครับเอาไป100 บาทนะครับเมืองนครชุมแผงเป็นไม้แผงนะครับเมืองนครชุม โอ้สวยมาก เป็นตัวแผงนะครับเอาไป100 บาทตรงนี้เป็นลูกไม้นะครับออกทรงใบหอกกัดลายอย่างนี้นะครับกระถางนี้ขอ100 บาท100 บาทที่มีพร้อมหน่อนะครับ โอ้สวย ลวดลายสวยงามนะครับเป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ส่วนกระถางนี้เป็นลูกไม้นะครับเป็นลูกไม้กาบกัดลายแบบนี้นะครับกระถางนี้ไป100 บาทลูกไม้เป็นไม้กาบนะครับมาดูทางด้านนี้เป็นมณีเมทานะครับมณีเมทาใน1กระถางน่าจะมีอยู่2 หน่อนะครับแบ่งอยู่ที่กระถางละ100 บาทนะครับสำหรับมณีเมทามีสวยๆนะครับสวยๆอยู่3 กระถางเท่านั้นนะครับสนใจก็แบ่งได้นะครับ